เราพูดมาตลอดว่าเรามีเป้าหมายที่อยากจะผลักดันอุตสาหกรรมให้ออกไปไกลขึ้นครับทีป๊อปเรามีศักยภาพครับแบบทุกคนแบบเก่งกันหมดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พร้อมมีของกันหมดมันเกิดขึ้นแบบในช่วงข้ามคืนไม่ได้มันเป็นแผนการระยะยาวมากๆเหมือนกันแล้วมันต้องช่วยกันหลายฝ่ายใช่แล้วเราก็แบบโทษอย่างอื่นไม่ได้แล้วว่ามันก็อยู่ที่ตัวพวกเราเองเหมือนกันว่าระดับ global ถ้าเราเทียบกับนักกีฬาระดับเล็กๆระดับเขตระดับอย่างเงี้ยกับระดับโลกเขาทำงานต่างกันมันอาจจะไม่ใช่เจเนอเรชันเราที่ทำได้แต่ว่าอย่างน้อยถ้าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบเปิดทางเปิดอะไรให้มันเห็นบางอย่างในอนาคตมันจะพัฒนาไปได้อีกเยอะเลยเอ้ยโย Proxy สวัสดีครับพวกเรา Proxy ครับ รู้สึกว่าก็เติบโตขึ้นครับก็รู้สึกว่ามันก็มีประสบการณ์มากขึ้นได้เจอคนหลายแบบมากขึ้นก็เรียนรู้จากคนที่เราทำงานด้วยนะครับแล้วก็เหมือนแบบแล้วก็มีทะเลาะกันบ้างนะครับทะเลาะกับแบบกับทุกคนเลยนะครับแล้วก็เราก็เรียนรู้ว่าเราต้องคุยยังไงแล้วก็เราต้องแบบวางตัวยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แก้ปัญหายังไงที่สำคัญที่สุดดีใจที่ยังทำมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับดีใจที่แบบได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆเสมอตั้งแต่ทำมาแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆสิ่งที่เข้ามาในชีวิตจริงๆไม่ว่าจะเป็นยูเซอร์ที่คอยซัพพอร์ตเราหรือว่าผู้ใหญ่ที่ยังเชื่อในตัวเราแล้วก็ยังทำให้มี Proxy อยู่ทุกวันนี้ผมก็ดีใจครับที่ยังได้ทำสิ่งที่เราชอบแบบนี้มาเรื่อยๆครับผมแล้วก็ดีใจที่เหมือนพวกเราของซีเองก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ดีใจที่แบบว่ามียูเซอร์ของพวกเราค่อยๆแบบเติบโตไปด้วยกันรู้สึกว่าเราพัฒนารู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองมากเลยครับตั้งแต่เข้ามาเพื่อเป็น Proxy ครับผมก็แบบทั้งเรื่องแบบความมั่นใจเรื่องการแสดงออกเรื่องการเต้นการร้องใดๆทุกอย่างมันพัฒนาขึ้นมากๆครับก็อยากจะขอบคุณทุกฝ่ายทุกโอกาสที่เข้ามาเลยครับในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่ายังตัวเองสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกยังไปได้อีกครับสำหรับคุณก็ระยะเวลาที่ผ่านมา5 ปีนะครับที่แบบว่าได้เริ่มเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมากขึ้นครับผมแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นแล้วก็เหมือนเราก็ค่อยๆโตไปกับมันเรื่อยๆครับผมณตอนนี้รู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่ความคิดเราค่อนข้างโตขึ้นเยอะขึ้นกว่าเดิมมากจากตอนเด็กๆสมัยแบบอายุคุณมาที่นี่ตอนอายุเท่าไหร่นะ17ครับผมตอนนี้อายุ22แล้วครับผมก็รู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่ามันโตขึ้นพอสมควรครับผมแค่คิดทุกวันว่าผมเป็นคนชอบนั่งเช็คตารางว่าเดือนนี้เรามีงานว่างเยอะเหมือนกันนะอะไรเงี้ยครับใช่คนชอบทำงานอะไรครับแฮปปี้มากที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วดูตารางแล้วเหมือนเราจะได้แบบออกอีเวนต์หรือได้ทำงานอะไรสักอย่างนึงที่แบบไม่ได้อยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยครับเราแฮปปี้ที่จะแบบออกไปทำงานข้างนอกออกไปร้องเพลงเป็นคำถามที่ดีมากครับเพราะรู้สึกว่าเหมือนจุดนี้เป็นประตูแรกแล้วก็เป็นจุดเล็กๆในหลายๆสิ่งที่ก่อนอยากจะทำในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจะตอบไม่ได้ว่ามันคือสิ่งที่ตอบโจทย์มากที่สุดในชีวิตแล้วก็ก่อนก็กลับมาพยายามจะทำความรู้จักกับตัวเองอยู่บ่อยๆครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรแล้วก็ทำไปเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันก็แน่นอนมันมีหลายโมเมนต์แน่ๆที่มันไม่ได้ทำไปเพื่อความสุขส่วนตัวของเราคนเดียวแต่ว่าเราก็มองย้อนกลับไปแล้วเราอยู่บนโลกนี้เราก็ไม่สามารถแบบตามใจตัวเองได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่เราชอบหรือตอบโจทย์ 100% แต่มันก็เป็นสิ่งที่คงจะทำและดีต่ออนาคตอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆมันก็ตอบไม่ได้หรอกว่ามันคือสิ่งที่คนชอบทำที่สุดและจะทำไปตลอดเรื่อยๆไหมเพราะวันหนึ่งมันก็คงแบบหมดอายุขัยของมันจริงๆถ้าถามว่าตอบโจทย์ชีวิตคิมจริงๆไหมคิมไม่ได้รู้ถึงจุดนั้นครับเพราะว่าเดิมทีแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่มาทำ Proxy คิมไม่ได้รู้ตัวเองขนาดนั้นว่าตัวเองอยากทำอะไรกันแน่แต่ว่าในเมื่อสิ่งที่เราทำณตอนนี้เรารู้สึกว่าเนื่องสนุกกับมันเลย enjoy กับมันอยู่ครับเพราะฉะนั้นคิมก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะถูกทางสำหรับเราแล้วเพราะว่าอย่างน้อยเรามีความสุขกับมันแล้วโอเคกับมันแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากเปลี่ยนงานหรือว่ายังไม่ได้อยากหยุดเต้นครับตอนนี้ใช่ครับสำหรับผมคำถามนี้น่าสนใจครับเพราะสมัยก่อนผมก็แบบเป็นคนที่แบบเงียบๆแต่ไม่ชอบอยู่บ้านไม่ชอบอยู่คนเดียวจะชอบออกบ้านคือแบบหลังเลิกเรียนผมก็จะออกไปกินข้าวกับน้าผมอะไรเงี้ยคือคุยกับน้าแล้วก็
กินข้าวแถวๆห้างแถวๆบ้านเลยครับก็แบบจะไม่อยากจะอยู่บ้านจะชอบออกไปหาเพื่อนอะไรครับซึ่งในการออกบ้านเนี่ยแล้วก็ออกมาทำงานแทนอะไรครับซึ่งมันก็ตอบโจทย์ตรงที่เหมือนว่าผมเป็นคนขี้เบื่อนะครับแล้วก็ชอบทำอะไรสักอย่างเป็นคนเด็กกิจกรรมไม่ได้เป็นเด็กเรียนด้วยนะครับก็ได้มาเต้นได้มาร้องได้มาเพอร์ฟอร์มนะครับก็มีความสุขกับร่างกายนะครับร่างกายมันจะได้เต้นมันก็ได้มีความสุขแล้วนะครับแล้วก็เหมือนได้ประสบการณ์มากขึ้นอีกแล้วก็โตขึ้นด้วยอันนี้แล้วก็ได้มุมมองใหม่ๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับใช่ครับชอบศิลปะอยู่แล้วนะครับ สำหรับคุณก็ยังไม่แน่ใจว่ามันต้องตอบโจทย์ไหมหรือเปล่าครับแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณก็ยังเอนจอยกับการทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตประจำวันในแต่ละวันมันก็ยังเป็นวันที่คุณยังเอนจอยอยู่ครับผมแต่ว่าคือคุณก็คิดว่าวันหนึ่งตัวเองก็อาจจะไปเจอสิ่งใหม่ๆที่อาจจะแบบชอบแล้วก็สนุกและเอนจอยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าชีวิตคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณจะแบบเปิดโอกาสเสมอครับผมไม่ว่าจะเจออะไรอย่างเงี้ยถ้ามองเรื่องเล็กๆเลยก็คือบางทีคุณแบบแค่ได้เล่นเกมในวันที่เหนื่อยมากๆคุณก็รู้สึกว่ามันก็หายเครียดหายผ่อนคลายได้มากขึ้นแล้วอย่างเงี้ยครับผมใช่จริงๆอันนี้คือการเป็นศิลปินณตรงนี้คือคุณรู้สึกว่าคุณยังประสบการณ์ยังน้อยก็เลยไม่รู้ว่ามันจะตอบโจทย์สำหรับคุณไหมครับผมแต่ก็จะตั้งใจรักแล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆครับผม ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นการทำงานที่สนุกสนานดีครับเราได้ทำอะไรแบบใหม่ๆแล้วก็เรามีมุมมองแล้วก็ทัศนคติในการทำงานที่เติบโตขึ้นแล้วกันครับเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีก่อนครับสมัยนั้นทุกคนก็ต่างแบบว่าเด็กมากๆแล้วก็แบบในเรื่องแบบประสบการณ์การทำงานต่างๆก็คือแบบแทบจะเริ่มจากศูนย์กันซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับทีนี้เราสึกว่ามันเป็นการเดินทางที่สนุกนะครับเพราะว่าเราสึกว่าที่ผ่านมาเพลงที่พวกเราตั้งใจปล่อยมาในแต่ละอัลบั้มหรือว่าแต่ละซิงเกิลเราพยายามจะสร้างความหลากหลายให้กับตัวเพลงเพราะว่าเราสึกว่าในทุกๆเพลงที่เราปล่อยไปอยากให้ทุกๆคนได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่เราก็ยังได้แบบมีโอกาสได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับมันเป็นช่วงเวลา3 ปีที่จริงๆครับผมก็ค่อนข้างยาวนานเหมือนกันครับรู้ตัวอีกทีก็ผ่านมา3 ปีแล้วแต่รู้สึกว่าช่วงก่อนหน้านั้นมันแบบเป็นช่วงระยะเวลาที่มันแบบยาวนานมากๆในการแบบทำผลงานหรือว่าในการฝึกซ้อมหรือการทำโปรเจกต์ต่างๆรู้สึกว่าแบบที่ผ่านมาพวกเราเองก็ทำงานกันแบบหนักพอสมควรแล้วก็แบบทุ่มเทกับทุกๆชิ้นผลงานจริงๆอะไรเงี้ยครับผมซึ่งรู้สึกว่าเราน่าจะต้องแบบลุยกันต่อครับผมแล้วก็ยังมีโปรเจกต์อีกมากมายที่กำลังแบบรอให้ทุกคนได้เห็นต่อในปีนี้อะไรเงี้ยครับ รู้สึกว่าในอนาคตนอกจากที่เราจะเป็นเบื้องหน้าแล้วเป็นคนสื่อสารตรงๆอะก็คงจะสนุกถ้าเราได้ทำ step back กลับมาแล้วก็ทำเบื้องหลังแล้วก็สร้างอะไรอย่างอื่นเหมือนกันซึ่งตอนนี้ Proxy ก็เริ่มได้ทำแบบทั้ง2 อย่างแล้วมันก็แบบสนุกมากๆครับแล้วก็ถามว่าเร็วไหม3 ปีก่อนว่ามันก็ตอนแรกกับคิดว่ามันเร็วมากว่าแบบเฮ้ย3 ปีเราได้แบบ2 ปีเราได้ขึ้น Impact ปีหน้าแล้วอะไรเงี้ยคนก็คิดว่ามันเร็วมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันก็กลมกล่อมแบบเป็นไปตามธรรมชาติของมันไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรที่เร่งเกินไปหรือว่าช้าจนเกินไปเลยนะครับก็รู้สึกแฮปปี้ครับเพราะทุกๆวันนี้ก็ยังมีอะไรแบบใหม่เสมอในการออกไปทำงานในทุกๆวัน เหมือนแบบเหมือนที่กรณ์บอกเหมือนแบบหลังๆเราก็มี contribution ในผลงานมากขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ทำให้เราเหมือนแบบเรียกอะไรได้โชว์ความรักกับเสียงเพลงโชว์ความรักกับศิลปะที่เราทำผลงานที่เราทำอะไรเงี้ยซึ่งก็รู้สึกว่าเราก็เติบโตมากขึ้นครับเหมือนแบบสมัยก่อนเราก็แบบไม่เคยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่มันก็แบบเป็นเด็กอยู่แล้วก็แบบใหม่อยู่ในวงการนี้อะไรเงี้ยครับก็ไม่รู้จะทำยังไงprocess ในการทำงาน process ในการทำงานแบบโปรดิวเซอร์ทำงานกับคนอื่นอะไรเงี้ยมันทำยังไงนะครับแล้วก็ผ่านอะไรมาประมาณหนึ่งครับแล้วก็เราก็แบบเรียนรู้ก็กลับมาวิเคราะห์กลับมาปรับปรุงแล้วก็พยายามจะทำอะไรให้มันดีขึ้นก็มันโตได้อีกครับแต่เราก็โตขึ้นครับ ชาวพิมพ์มาส่วนตัวคิดว่าก็เร็วเหมือนกันครับผมแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณเพลงที่2เราคนได้คุยครับผมที่ทำให้เราได้รับโอกาสอะไรมากมายเข้ามาจนทำให้เราแบบกล้ากระโดดแต่ทีนี้คิดว่าจริงๆแล้วการได้รับโอกาสตรงนี้แหละครับมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแต่คุณเชื่อว่าณเหตุการณ์ต่อจากนี้ Proxy ยังมีเส้นทางอีกยาวไกลมากๆครับผมแล้วก็ยังมีความฝันที่พวกเรามองไว้ด้วยกันอีกยาวไกลมากๆเยอะแยะมากมายครับแล้วก็เชื่อว่าพวกเรา Proxy ก็จะทำมันออกมาได้ดีแน่นอนครับผม ผมแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมีความสำเร็จแล้วก็เป้าหมายอาจจะค่อนข้างเยอะครับผมรู้สึกแค่รู้สึกว่าเหมือนคอนเสิร์ตของตัวเองครับก็เป็นส่วนหนึ่ง
ของเป้าหมายที่พวกเราอยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆมันก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเราคิดว่าถ้ามันสามารถแบบเกิดขึ้นได้มันก็จะแบบดีมากๆซึ่งตอนนี้พวกเราพ็อกซี่เองก็พยายามแบบกำลังทำสิ่งนั้นเพื่อให้ไปถึงอยู่อะไรเงี้ย ความสำเร็จไม่มีจริงครับมันคือความเติบโตมากกว่า มันไม่มีปลายทาง ใช่ ความสำเร็จคือมันจบมันหยุดแล้ว ความสำเร็จคือกิเลสครับถูกป่ะเราได้แล้วยังไงแล้วไงต่อตัวความเติบโตมันคือแบบชีวิตเราค่อยๆเติบโตไปจนถึงแบบสุดแล้วก็หาย ฟิลนั้นครับ มันก็ขึ้นอยู่แต่ละมุมมองว่าเราพอใจในจุดไหนครับแต่ว่าเท่าที่ฟังมาตอนนี้ทีมรู้สึกว่าและตัวทีมเองก็รู้สึกว่าพ็อกซี่ยังไม่พอก็คือรู้สึกว่าเรายังไปได้อีกนะพุชได้อีกแล้วเราก็อย่างที่บอกเราอยากไป global life ใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้เราก็โอเคมีเดิมมันก็คือเหมือนกับที่แบบว่าเคยฝันไว้แบบเคยบอกไว้เคยพูดไว้ว่าแบบบางทีอาจจะเริ่มจากเล็กๆก่อนแบบในเอเชียด้วยกันเองก่อนตอนนี้พวกเราเองก็เริ่มมีออกไปแล้วบ้างครับผมใช่แล้วคิดว่าก็หวังว่าในอนาคต5 ปี 10 ปีก็จะแบบจะสามารถแบบเกาะตลาดกลุ่มอื่นๆได้บนแผนที่โลกนี้ครับ ไม่ได้คิดว่าสิ่งนี้คือความสำเร็จครับผมแต่คุณคิดว่าพวกเราพ็อกซี่เป็นมีเป้าหมายเยอะมากๆในชีวิตครับผมแล้วก็พวกเรามีเป้าหมายร่วมกันเสมอเรามีเส้นทางข้างหน้าที่เราวางไว้เสมอว่าอยากจะไปให้ถึงแล้วพวกเราก็คอยวิ่งไปหามันเสมอเหมือนถ้ามองก็เหมือนเกมหนึ่งที่เรากำลังวิ่งไปเก็บไอเทมนี้เสมออย่างเงี้ยครับผมซึ่งเรามีไอเทมอีกมากมายที่เราอยากต้องการจะได้ต้องการจะเก็บมันอย่างเงี้ยครับผมพวกเราพ็อกซี่ก็พัฒนาเสมอแล้วมีหลายด่านมากมายแล้วครับผมซึ่งตัวคอนเซ็ปต์พวกเราพ็อกซี่เลย เป็นตัวมิติ ก็มันไม่ใช่แค่ทีป๊อปอ่ะมันอยู่ที่เป้าหมายจริงๆว่าเราอยากจะทำอย่างที่เราพูดจริงๆหรือเปล่าถ้าเราต้องการผลักดันอะไรให้มันออกไปจากประเทศเราก็ต้องรู้ว่าจุดเด่นและสิ่งที่เราทำได้ดีคืออะไรแล้วก็ต้องไปผลักดันในจุดนั้นไม่ใช่เอาไปลงในอะไรที่มันจะไม่ได้ส่งผลประโยชน์เราพูดมาตลอดว่าเรามีเป้าหมายที่อยากจะผลักดันอุตสาหกรรมให้ออกไปไกลขึ้นครับเพราะว่าเราก็เห็นหลายประเทศที่ดนตรีเขาเริ่มจากภายในประเทศก่อนแล้วสุดท้ายมันเป็น international ได้แล้วเราก็เชื่อว่าทีป๊อปเรามีศักยภาพครับแบบทุกคนแบบเก่งกันหมดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พร้อมมีของกันหมดอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่จะถึงวันนั้นที่เราได้ออกไปโชว์ เราอยู่จุดนี้แล้วเราก็อยากจะแบบผลักดันอุตสาหกรรมทีป๊อปให้ไปข้างหน้าอีกซึ่งสเตชันต่อไปก็อาจจะเป็นabroad อะไรเงี้ยครับ global ให้แบบคนชาวต่างชาติรู้จักทีป๊อปมากขึ้นอะไรเงี้ยในประเทศไทยก็ยังต้อง expand เหมือนกันครับ ใช่ไม่ใช่แค่ต่างประเทศเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนไทยยังฟังทีป๊อปได้มากกว่านี้ ยังไม่เยอะเลยเนาะ เพราะรู้สึกว่าถ้าเราทำได้ผมอยากแบบดีมผมก็คือเหมือนแบบเดินสยามแบบเปิดทีป๊อปอย่างเดียวเลยคือมันจะโคตรเจ๋งแบบมีทีป๊อปแบบเยอะมากๆซึ่งผมก็แบบได้ยินมาเยอะขึ้นเลยครับตอนที่ผมเดินแบบตอนสยามก็มีเยอะขึ้นก็ดีใจ แต่เพราะมันเกิดขึ้นแบบในช่วงข้ามคืนไม่ได้มันเป็นแผนการระยะยาวมากๆเหมือนกัน แล้วมันต้องช่วยกันหลายฝ่าย ใช่แล้วเรา ไม่ ก็ ใช่ แบบโทษอย่างอื่นไม่ได้แล้วก็มันคืออยู่ที่ตัวพวกเราเองเหมือนกันว่าระดับ global ถ้าเราเทียบกับนักกีฬาระดับเล็กๆระดับเขตระดับอย่างเงี้ยกับระดับโลกเขาทำงานต่างกันลิบลับเลยนะครับการอยู่กับสิ่งที่เขาต้องทำต้องตื่นมาซ้อมทุกวันวินัยทุกอย่างแล้ววินัยมันไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงแบบปีเดียวสัก3 ปีแต่มันคือนานกว่านั้นมันอาจจะไม่ใช่เจเนอเรชันเราที่ทำได้แต่ว่าอย่างน้อยถ้าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบเปิดทางเปิดอะไรให้มันเห็นบางอย่างในอนาคตมันจะพัฒนาไปได้อีกเยอะนะจริงๆแล้วเราอยู่ภายใต้แบบทุนนิยมจริงๆเห็นปะเราไม่สามารถ6 คนไปทำการตลาดที่ต่างประเทศได้และใช้เวลาเท่าที่ศิลปินประเทศเขาทำอยู่โดยที่เรายังเลี้ยงดูตัวเองบริษัทครอบครัวได้อยู่มันน่าจะยากมากๆเลยถามว่ามันต้องทำยังไงต้อง สปอร์ตครับ สองต่อจากแบบคนรุ่นใหม่เนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ความคิดที่ globalize มากขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยใช่ไหมใช่ครับผมเจนเด็ก มันมี เนี่ยรุ่นตอนเนี้ยเขาเห็นถึงปัญหาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเขาแค่ยังไม่มีเขาเห็นปัญหาเขารู้ปัญหาแต่เขาแค่ยังไม่มีอำนาจยังไม่มีการจัดการแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งนะอีก5 ปี 10 ปีเขาอาจจะแบบสามารถแบบพัฒนาได้หรือว่าช่วยกันหรือว่าพวกเราเองที่โตพอก็อาจจะช่วยได้เป็นกระบอกเสียงส่วนหนึ่งได้ที่จะมาซัพพอร์ตตรงนี้เพิ่มขึ้นครับ
สึกว่าจริงๆแล้วเราอะตั้งใจทำทุกเพลงอยู่แล้วครับซึ่งเรารู้สึกว่าพอเราทำทุกเพลงอะจริงๆมันก็อาจจะมีความคาดหวังเล็กๆน้อยๆสอดแทรกอยู่ในทุกๆเพลงเราคิดว่าแบบคนน่าจะชอบนะน่าจะแคชชี่น่าจะแบบติดใจแต่เราก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าอุ้ยเพลงนี้ต้องแมสแน่ต้องดังแน่เพราะเรารู้สึกว่าทุกเพลงแบบเราเต็มที่กับมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของจังหวะเวลาแบบว่าโอกาสด้วยที่มันแบบอาจจะปล่อยแล้วจริงๆผมว่ารู้สึกว่าจริงๆก่อนจะมีเพลงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่บังเอิญเรา6คนอะได้ไปออกรายการร้องเพลงใช่ไหมครับที่เป็นแบบทีป๊อปที่แบบร้องในตู้คาราโอเกะซึ่งตอนนั้นเราก็เลือกเพลงป๊อปแอนของพี่เท่งมาแล้วเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นจังหวะช่วงนั้นด้วยที่เหมือนคนเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยวงพ็อกซี่จริงๆแล้วเป็นวงตลกนี่หว่าวงที่แบบร้องเพลงโจ๊กสนุกสนานจังวงที่แบบมันมีความขี้เล่นมีความกวนๆน่ารักแล้วผมรู้สึกว่าคนอ่ะเริ่มเห็นแบบมุมมองเนี้ยผ่านทางแบบว่าช่วงในโซเชียลนั้นแล้วกลายเป็นว่าพอเรามาปล่อยแมชชั่นตี้ปุ๊บอะคนอาจจะเข้าใจมูดแอนด์โทนว่าจริงๆแล้วพ็อกซี่ก็มีคาแรคเตอร์ของขี้เล่นได้นะจากที่แบบเห็นเราจากวอตแอดแล้วมันก็ลิงก์เชื่อมมาเป็นแบชชั่นตี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของแบบจังหวะเวลาที่ช่วยกันส่งเสริมด้วยครับแล้วก็แบบอาจจะเป็นเพราะแฟนคลับของเราด้วยที่ชอบเอาพวกเราพ็อกซี่เองอะไปแบบไปเล่นเป็นมีมบ้างลงใน TikTok ลงใน Twitter หรือลงใน X ลงในต่างๆทำให้แบบโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างแบบกระจายเร็วครับบางคนเห็นรู้สึกฉันชอบจังเลยเราก็รีทวิตแล้วเราก็รีโพสต์แล้วกันว่ามันก็เลยแบบส่งออกไปในแนวกว้างแล้วทุกคนที่แบบอาจจะไม่ใช่แฟนคลับเราบังเอิญอาจจะเลื่อน TikTok เลื่อน X แล้วบังเอิญเห็นพอดีเขาก็เลยแบบอยากจะฟังเพลงเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันซัพพอร์ตซึ่งกันและกันมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเพลงอย่างเดียวเพราะเราอย่างเดียวหรือเป็นเพราะผู้ใหญ่อย่างเดียวผมรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันมาตามเวลาของมันตามจังหวะของมันจริงๆมากกว่า สำหรับเพลงนี้ก็รู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมในแทบจะทุกขั้นตอนนะครับผมแต่ว่าเป็นส่วนที่เรามีส่วนช่วยออกไอเดียครับผมในหลายๆเรื่องครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้อเพลงจริงๆแล้วก็มีหลายดราฟเหมือนกันเนื้อเพลงแล้วพอเราพ็อกซี่ก็คุยกัน6คนบ่อยมากว่าแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมอย่างนี้ครับผมใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่าเต้นเองเหมือนกันครับเรามีส่วนที่ออกแบบให้มันแบบฟรีสไตล์มากขึ้นแบบมีเหมือนเราได้มีโอกาสที่จะได้มีส่วนร่วมมากขึ้นกว่าเดิมจากที่เคยมีครับผมแล้วก็เราได้มีโอกาสได้บอกคุณครูว่าตรงนี้อยากฟรีแบบนี้มากกว่าครับว่าตรงนี้น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบมันใช้เซนส์อะพ็อกซี่เริ่มมีเซนส์มากขึ้นนะครับแบบเริ่มรู้สึกว่าตรงนี้ร้องแบบนี้ดีกว่าร้องสไตล์นี้ดีกว่าอะไรอย่างงี้เริ่มแบบมีเซนส์มากขึ้นครับผมเลยให้โจทย์พี่เขาว่าอยากได้เพลงแบบที่มันมีความแบบสามารถให้อินเตอร์แฟนแบบสนุกได้ด้วยแล้วก็แบบคนไทยก็ม่วนได้ด้วยทีนี้พี่ก๊อฟก็เลยแบบนั่งทำการบ้านมาแล้วก็แบบมีการแบบส่งเนื้อดราฟต่างๆให้พวกเราเนาะพวกเราก็ช่วยกันแบบคัดกรองเนื้อว่ารู้สึกว่าท่อนนี้ถ้าเราปล่อยไปมันจะทะแม่งไหมหรือแบบอาจจะมีดราม่าไหมเราพยายามแบบทำทุกอย่างให้มันแบบออกมาดีที่สุดเพื่อไม่ให้แบบทุกคนแบบมีดราม่าหรือว่ามีความคิดที่แบบว่าเพลงนี้มันแบบมันมีความแบบเชิงลบในเพลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราพยายามแบบทำทุกอย่างให้มันแบบออกเป็นกลางมากที่สุดอะไรเงี้ยครับเวลาขึ้นคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าพวกเราใส่เต็มมากกับอะไรที่ต้องแบบเต้นโจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าพวกเราพ็อกซี่กล้าแสดงออกมากๆจริงๆแล้วก็แบบว่าทำทุกอย่างเลยว่าจะแบบคือขายหล่อมาเยอะแล้วขายขำดีกว่ารู้สึกว่าขายขำเป็นงานถนัดพ็อกซี่ครับผมแล้วก็เหมือนพ็อกซี่น่าจะสำหรับคุณคิดว่าเวลาเราแบบได้เต้นเพลงแบบว่าสนุกสนานหรือว่าต้องแบบเอนเตอร์เทนคนรู้สึกว่าพ็อกซี่แบบเหมาะมากอ่ะแบบเพราะว่ามีทั้งสีสันของตัวเองตอนคอนเสิร์ต2คือใส่วิกผมด้วยทุกอย่างมันเลยแบบแบบมันภาพรวมมันรู้สึกว่ามันมีทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราพ็อกซี่ก็ได้เป็นตัวเองสุดๆมากๆครับผมใช่ก็เลยรู้สึกว่าพี่กอล์ฟคงเห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเราพ็อกซี่ทั้ง6คนว่าถ้ามาเต้นโจ๊ะๆอย่างนี้น่าจะแบบเหมาะดีครับผมแต่เต้นเท่ๆก็ยังได้อยู่นะครับผมเพลงนี้เหนื่อยครับเอาจริงตอนแรกผมนึกว่าเพลงที่มันเต้นเยอะๆมันจะเหนื่อยกว่าแต่สุดท้ายแล้วพอเราได้มาซ้อมเต้นจริงๆครับผมรู้สึกเพลงเนี้ยเอาลีเขาบอกว่าปวดหลังนะผมก็ปวดขาครับผมรู้สึกว่าพอมันเป็นเพลงแบบโจมันจะเป็นท่าเต้นมันจะต้องแบบมันจะก้มขึ้นเยอะครับมันกลายว่าเหมือนเราได้แบบออกกำลังกายเล็กเดย์ครับที่ผ่านมาแบบอย่างผมเนี่ยผมก็จะออกกำลังกายแบบช่วงบนซะเยอะหลังๆพอต้องมาเต้นเพลงเนี้ยผมก็ต้องออกกำลังกายช่วงขาให้มากขึ้นเพราะรู้สึกว่ามันใช้กล้ามเนื้อขาเยอะแล้วก็ energy เวลาที่เราต้องไฮป์ส่งคนดูเนี่ยครับมันแบบมันต้องเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นเพลงสนุกอะครับแต่อย่างปกติเราเป็นเพลง perform บางทีแบบเราก็สามารถใส่อินเนอร์ตามเพลงเพลงนี้เท่จังเพลงนี้น่ารักมันก็แบบส่งได้แค่มวลนึงแต่ว่าพอเป็นมวลแบบที่มันต้องให้ทุกคนแบบอยากจะโยกกับเราอยากจะแบบชูมือขึ้นมาอยากจะแบบสนุกกับเรากันว่า energy มันต้องทวีคูณเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเต้นไม่ซ้ำจำไม่ได้ครับกิมมิคเป็นกิมมิคแล้วก็ช่วงสงกรานต์เรามีกิมมิคครับผมแบบว่าท่อนมันจะมีท่อนหนึ่งที่เราจะแบบว่าให้คนนึงแบบเป็นคนคิดท่าเต้นนำเฉพาะท่อนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผัดกันไปครบ6คนอะไรเงี้ยทุกเวทีคืออันไหนที่เป็นท่อนฟรีคือมีอะไรใหม่ๆมาตลอดแต่พูดถึงคนที่ไม่อยู่ดีกว่าอย่างอองลี ทาวเวอร์เก่งมากเป็นคลิป
ทเวิร์กก้นทุกวันเลยต้องรีบบ่นปวดหลังโอ้ปวดหลังไม่เอาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวองค์นี้จะไม่ทำแล้วพี่องค์นี้จะเซฟตัวเองแล้วองค์นี้จะแบบกลับมาแบบว่าพักฟื้นแล้วสักพักหนึ่งโอ้โหไปหยิบเก้าอี้กองแบ็กอัพใครก็ไม่รู้มาไปก่อกำแพงข้างหลังอยู่งานล่าสุดไปเอาเก้าอี้พลาสติกมา2ตัวไม่เท่าไหร่ต้องให้เพื่อนมาช่วย ให้เพื่อนถือของให้หมด เก้าอี้สั่นเลย อันนี้ไม่ได้มีการนัดกันใช่ไหมแบบ ไม่มีครับ เป็ เป็น น เลยครับองค์นี้เขาทำเองเลยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยว ทุกคนพร้อม support ต้อ เน ง อะ พร้อมแบบสัมดิสเดทแน่เลยอ่ะผมก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวเราก็แค่สแตนบายซัพพอร์ตน้องแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นซิงเกิลที่ขึ้นเร็วสุดไหมยอดวิว น่าจะเร็ว ผมว่าน่าจะเร็ว เร็ว เร็วสุดนะครับ เพราะว่าอย่างตอนคนไม่คุยตอนรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดมันช่วงวีคแรกมันยังแบบมันยังเงียบๆยังทรงๆอยู่แล้วมันเหมือนมันค่อยๆแบบขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่อย่างแบบชอตตี้คือเหมือนพอลงปุ๊บมันมาตั้งแต่ผมว่าจริงๆน่าจะเป็นเพราะตั้งแต่ที่เริ่มใช้แผ่นเสียงแล้วคนเริ่มอยากจะแบบเข้ามาฟัง MV อยากจะมาดูเพลงแล้วมากกว่าครับอาจจะเป็นในเรื่องโอกาสที่เราปล่อยแผ่นเสียงให้ทุกคนแบบได้ฟังแบบเป็นกิมมิคก่อนได้ฟังเป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วรู้สึกว่าพอฟังปุ๊บพอเขาชอบปุ๊บเขารู้สึกว่าเขาอยากจะลองแบบรอฟังเพลงเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็ดีมากๆแล้วทุกคนก็ใช้แบบแผ่นเสียงเราเต้นกันแบบสนุกสนานมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับผมชื่อเพลงว่า Bad Shorty นะครับตอนนี้ก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแล้วครับแล้วก็สามารถเล่นแผ่นเสียงของพวกเราได้นะครับผมใน TikTok นะครับอย่าลืมติด #Bad Shorty แบบสาววัยรุ่นแบบ Gen Y ด้วยนะ Gen Z ด้วยนะครับผมฝากผลงานน้องๆแล้วก็พวกเราในอนาคตด้วยครับในทุกโซเชียลมีเดีย Proxy เลยครับผมแล้วก็ Proxy ว่างจ้างได้นะครับหลังสงกรานต์เริ่มว่างแล้วครับ ว่างอีกสักหน่อยครับขอบคุณครับ ครับ